วันนี้คนซูมหลายประเทศนะเอาก่อนดีกว่าเดี๋ยวหลุดนะเบอร์ 1หมายเลข 1อายุ82ปีปฏิบัติเหมือนเต่าคลานมานานแต่ไม่ย่อท้อแยกธาตุแยกขันธ์ได้แล้วแต่ไปต่อไม่เป็นใช้กายเป็นเครื่องอยู่กายเคลื่อนไหวจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูเห็นธาตุขันธ์ทำงานส่วนมากไหลไปฟุ้งขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยค่ะภาวนามันก็ไม่ได้ไปไหนนะเรารู้สึกตัวได้ดูธาตุดูขันธ์ทำงานได้ทำไปเรื่อยๆถึงวันที่มันพอมันก็พอของมันเองครูบาอาจารย์เคยสอนหลวงพ่อนะบอกภาวนามันเหมือนเรากินข้าวนะหน้าที่เราก็กินไปเรื่อยๆถึงเวลาก็อิ่มเองภาวนานี่ก็เหมือนกันพาจิตมันปฏิบัติไปเรื่อยๆถึงเวลาจิตมันพอของมันเองดูธาตุดูขันธ์ไปไม่มีตัวเราไม่มีของเราที่โยมฝึกก็ดีแล้วนะพยายามดูเข้าการเจริญปัญญาเราไม่เจริญรวดเดียวนะเราแบ่งเวลาทำความสงบเป็นระยะไปจิตจะได้มีความสุขมีความสงบสดชื่นมีกำลังพอจิตสงบตั้งมั่นดีก็ดูธาตุดูขันธ์มันทำงานไปร่างกายนี้กลวงไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเหมือนโพรงเหมือนถ้ำที่จิตมาอาศัยอยู่ดูลงไปแล้วไม่มีอันไหนเป็นตัวเราเป็นของเราที่แท้จริงเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆนะดีแล้วล่ะที่ทำอยู่เบอร์ 2หมายเลข 2บริกรรมพุทโธดูลมหายใจบ้างภาวนาในรูปแบบโดยการฟังเทศน์หลวงพ่อและเดินจงกรมดูกายดูใจมันทำงานนานๆจะเห็นไตรลักษณ์บ้างในชีวิตประจำวันยังเผลอยาวหลงยาวยังพัฒนาไม่ได้เท่าที่ควรน่าจะมีส่วนขาดส่วนเกินโดยเฉพาะพละ5คิดว่ายังไม่สมดุลขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำเพิ่มเติมด้วยครับตัวที่จะทำให้พละมันสมดุลนะตัวสตินะศรัทธาวิริยะนะสติสมาธิปัญญาสติรู้สภาวะไปเรื่อยๆมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปนะไม่จำเป็นว่าต้องดีจุดที่ยังติดอยู่คือสมาธิมันแข็งไปบังคับจิตให้แข็งนิ่งสังเกตไหมจิตมันจะนิ่งอยู่มีตัวนิ่งนะปล่อยให้มันทำงานให้ได้อย่าไปประคองรักษามันอย่างขณะนี้จิตมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไหมมันมีปีติมีความสุขผุดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้ก็เห็นแต่ถ้าเรามีตัวหนึ่งนิ่งค้างไว้นะตัวอื่นแสดงไตรลักษณ์ได้นะแต่ตัวที่นิ่งอยู่เนี่ยไม่แสดงไตรลักษณ์คงที่อยู่งั้นอย่ารักษาตัวจิตผู้รู้ให้มันคงที่ให้มันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกับสภาวะธรรมอื่นนั่นแหละจิตสงสัยทราบไหมนะเนี่ยดูไม่ต้องพูดหรอกนะตอบในใจเอาก็ได้เนี่ยคอยรู้สึกนะแต่ไม่บังคับให้นิ่งไม่เพ่งเบอร์ 3หมายเลข 3ภาวนาโดยดูลมหายใจกับพุทโธในระหว่างวันและสลับมาดูจิตที่ไหลออกไปทางตาบ้างหูบ้างเห็นสภาวะเกิดขึ้นได้เองและดับได้เองบังคับไม่ได้อยากทราบว่าจิตผมตอนนี้มีความตั้งมั่นสามารถที่จะเจริญปัญญาต่อไปได้หรือยังครับ
จิตตัวนี้มันตั้งแรงไปนะมันมีตัวหนึ่งนิ่งหลวงพ่อทำหน้าให้ดูเอานะรู้สึกไหมมันผิดธรรมดานะตัวเนี้ยสมาธิเรายังไม่ถูกเราไปบังคับมันบังคับให้มันนิ่งอย่างเนี้ยนะปล่อยให้มันเคลื่อนไหวได้สังเกตไหมถ้าเราบังคับอยู่จิตมันจะหนักแน่นถ้าเราปล่อยเนี่ยจิตมันจะตื่นขึ้นมามันจะเบิกบานมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีสติตามรู้ไปเรื่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไปแต่เราไปประคองไว้รักษาไว้นะก็ทื่อๆไปรอฟังรู้สึกไหมรอฟังหลวงพ่อพูดรู้อย่างนี้เลยนะรู้ลงปัจจุบันไปมันกำลังรอฟังก็รู้ตรงนี้บังคับมันมากไปแล้วรู้สึกไหมเริ่มไปรวบมันเข้ามานะให้มันทำงานไม่ใช่ไปดึงเอาไว้ถ้าดึงไว้มันจะนิ่งๆอย่างนี้ถ้าปรับตัวนี้ได้นะการเจริญปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้ไม่งั้นมันจะได้แต่สมาธิเฉยๆนิ่งๆไปสังเกตไหมจิตเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะทีก็มีความสุขผุดขึ้นมาก็หายไปนะเดี๋ยวตัวนั้นตัวนี้ก็ผุดขึ้นมาแล้วก็หายไปอย่าน้อมจิตนะโมหะจะแทรกถ้าทำสมาธิก็ทำไปแต่ไม่น้อมจิตให้สงบไม่น้อมจิตให้นิ่งถ้าน้อมไปเดี๋ยวก็ไปเพ่งเอาหรือไม่ก็โมหะเข้ามาครอบไว้จะซึมถ้าภาวนาแล้วซึมนี่ไม่ใช่นะเบอร์4หมายเลข4พยายามรู้สึกตัวระหว่างวันโดยใช้คำบริกรรมเมตตาคุณังและการเคลื่อนไหวเป็นเครื่องสังเกตพบว่าจิตไม่เป็นธรรมชาติประคองจิตอยู่บ่อยครั้งรู้สึกอึดอัดไม่กล้าดูสภาวะไปตรงๆอยากดีคิดว่ายังรู้สึกตัวไม่ค่อยได้ขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติด้วยค่ะจิตมันยังฟุ้งซ่านนะแกว่งไปแกว่งมาทำกรรมฐานไปกรรมฐานอะไรก็ทำไปเถอะแล้วคอยรู้ทันเวลาจิตมันไหลไปไหลมาถ้ากำลังของสมาธิเราพอการเดินปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้รู้สึกไหมว่าจิตเราขนาดนี้มันไม่เหมือนจิตสมัยที่ยังภาวนาไม่เคยภาวนานะจิตที่ตอนที่ไม่ได้ภาวนานะมันเป็นจิตปกติเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์แต่พอเราเริ่มภาวนาเราไปทำจิตให้นิ่งๆคงที่อยู่อย่างนี้นะไปแก้ตัวนี้เสียอย่าไปมัดจิตให้มันนิ่งๆอยู่ให้จิตมันเคลื่อนไหวได้ทำงานได้เหมือนตอนที่เรายังภาวนาไม่เป็นไม่ได้ภาวนาเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ภาวนานึกออกไหมจิตใจตอนที่ไม่ภาวนามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมารวดเร็วนะไม่มีค้างนิ่งค้างอยู่นานๆแต่เราต่างกับคนที่ไม่ได้ภาวนาอยู่เรื่องหนึ่งคนที่ไม่ได้ภาวนานะจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติแต่มันไม่มีสติรู้ทันพอเรามาหัดภาวนาเรามีสติเรากลับเอาสติไปจ้องมันเลยไม่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมันนิ่งๆนี่เราจะพัฒนาตัวเองมาสู่จุดที่ให้จิตมันทำงานตามธรรมชาติ
แต่เรามีสติเนี่ยต่างกับคนไม่ภาวนา คนไม่ภาวนามันเคลื่อนไหวไปจิตมันเคลื่อนไหวไปแต่ไม่มีสติของเราจิตก็เคลื่อนไหวไปตามธรรมดาแต่มีสติรู้ทันมันนะค่อยๆปรับนะอย่าทำให้มันทื่อๆไม่ดีถ้าทื่อๆแล้วมันไม่ดีนะค่อยๆฝึกความยากลำบากในการปฏิบัตินะที่หลวงพ่อเห็นนะก็คือทำไงเราจะเกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิคู่เนี้ยถ้าเรามีสัมมาสตินะสัมมาสติเป็นตัวระลึกรู้กายระลึกรู้ใจโดยไม่เจตนาระลึกมีสัมมาสมาธิคือมีความตั้งมั่นนะโดยไม่ได้เจตนาให้ตั้งมั่นไม่ได้จงใจทำถ้าจงใจมันจะทื่อๆไม่เป็นสัมมาสมาธินี่ถ้าเรามีสองตัวนี้ปัญญามันจะเกิดมันจะเห็นไตรลักษณ์เบอร์ 5หมายเลข 5ภาวนาเห็นกิเลสโทสะความโลภได้เร็วขึ้นติดขัดตรงที่ไม่แน่ใจว่าควรใช้กรรมฐานใดที่จะเหมาะกับตัวเองที่สุดปัจจุบันดูลมหายใจสลับกับดูจิตเวลาที่ไม่สบายก็ชอบดูเวทนาเป็นคนชอบคิดอ่านเขียนจึงฟุ้งซ่านและมีราคะจริตสูงรู้ตัวว่าอยากได้วิหารธรรมที่เหมาะกับตัวเองขอหลวงพ่อชี้ทางเพื่อความลัดสั้นจุดอ่อนเลยนะก็คือฟุ้งซ่านนะใจมันคิดเยอะมันช่างคิดแทนที่จะปล่อยให้มันคิดสเปสสปาไปนะพยายามมาคิดอะไรก็ได้นะอยู่ในกายในใจเนี้ยแต่ว่าลงไตรลักษณ์ให้ได้นะคิดแล้วก็ลงไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆเราห้ามมันไม่ให้คิดมากไม่ได้ธรรมชาติของเราเป็นคนคิดมากวันนี้อากาศมันร้อนๆเย็นๆนะหลวงพ่อเนี่ยดูลงไปนะดูลงไปแล้วก็พิจารณาลงไปเป็นไตรลักษณ์คิดนำเรื่องกายเป็นไตรลักษณ์เรื่องจิตใจเป็นไตรลักษณ์ตัวที่เราคิดนำไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือสมาธิสมาธิเราจะดีขึ้นมันจะฟุ้งซ่านน้อยลงถ้ายังปล่อยมันฟุ้งซ่านช่างคิดช่างเขียนช่างพูดอะไรนะชอบออกความเห็นอะไรนะมันสมาธิมันไม่มีเนี่ยพิจารณาลงไปนะในกายในใจให้มันลงไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆเบอร์ 6เลข 6ปฏิบัติในรูปแบบสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมและนั่งสมาธิประมาณ1 ชั่วโมงในระหว่างวันเคลื่อนไหวมีสติทุกวันพอแยกธาตุแยกขันธ์ได้เห็นสังขารปรุงจากว่างๆเห็นกิเลสบ่อยๆเห็นจิตคิดราคะดับเห็นสภาวะความมีตัวตนเกิดดับเข้าสมาธิลึกๆจนไม่เห็นตัวตนมีแต่จิตอยู่เห็นร่างกายกลวงๆปัญหาคือตอนหัวจงกรมเกิดจิตรวมบ่อยแล้วจะไม่รู้สึกตัวตอนนั่งสมาธิขอหลวงพ่ออบรมสั่งสอนด้วยครับสมาธิเราแรงนะไม่ได้เสียหายอะไรจิตจะรวมให้มันรวมไปแล้วตอนที่มันถอนขึ้นมาเนี่ยมีสติรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเลยการที่เราภาวนาจนโลกธาตุมันหายไปร่างกายหายไปเหลือแต่จิตอันเดียวพอถอยออกมาแล้วเนี่ยขันธ์มันจะแยกตลอดแล้วค่ะเนี่ย
ไม่เจตนาแยกมันก็แยกงั้นเราแยกขันธ์ได้ชำนิชำนาญเราก็ไม่ฝืนจิตมันจะรวมให้มันรวมไปมันรวมถึงจุดหนึ่งมันก็ถอนตรงมันถอนเนี่ยมีสติรู้สติระลึกรู้กายรู้ใจระลึกอะไรก็ได้แล้วแต่สติจะระลึกแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างทีแรกเราไม่มีร่างกายพอจิตถอยออกมาจากสมาธิมีร่างกายเราเห็นร่างกายเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรือบางทีเราอยู่ในสมาธิจิตถอนออกจากสมาธิเราเห็นจิตมันเปลี่ยนแปลงจิตตะกี้นิ่งๆว่างๆจิตตอนนี้ไม่นิ่งไม่ว่างนี่มีสติตามรู้ปัจจุบันลงไปเลยเพราะฉะนั้นจิตจะรวมให้มันรวมไปนะอย่าไปฝืนพอมันตอนที่จุดสำคัญคือตอนที่กำลังถอนนะตอนที่มันถอนออกจากสมาธินั่นนะมีสตินะเราไม่เลือกหรอกสติรู้กายก็ได้สติรู้ใจก็ได้ถ้าเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจไปเลยเห็นไตรลักษณ์ไปเลยดีที่ฝึกแต่อย่าไปเพ่งให้เคร่งเครียดก็แล้วกันตั้งใจมากตั้งใจแรงไปนิดนึงเบอร์ 7หมายเลข 7ปฏิบัติโดยการดูตัวหลงไปคิดหลงยาวบ้างหลงสั้นบ้างดูกายบ้างดูจิตบ้างแต่จิตที่ยังดิ้นรนอยู่ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนจะหลับท่องพุทโธเห็นและดูลมหายใจจนหลับบางคืนเห็นจิตหนีไปสร้างภพเองไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองไหมเคยมีครั้งหนึ่งในตอนเด็กมีความรู้สึกขึ้นมาว่าเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ขอหลวงพ่อแนะข้อควรระวังด้วยครับระวังก็คือคอยรักษาจิตของเราไว้เท่านั้นแหละกิเลสอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจเราก็รู้บางทีราคะก็แทรกบางทีโทสะก็แทรกอะไรเงี้ยก็คอยรู้เอานะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจตัวเองเรื่อยๆไปเฝ้ารู้เฝ้าดูนะสมาธิมันยังไม่พอแต่มันยังวอกแวกวอกแวกอยู่นะค่อยๆฝึกไปเบอร์ 6มันเพ่งแรงไปนะอย่างเงี้ยนะทำหน้าให้ดูออกยังนะไม่เอาอันเนี้ยนะเพ่งไว้แรงๆมันไม่ใช่สมาธิที่ดีหรอกสมาธิที่ดีจิตเป็นกุศลนะจิตเบานุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวซื่อตรงในการรู้อารมณ์ไม่ขี้เกียจเบอร์ 8หมายเลข 8ช่วงนี้จิตส่วนใหญ่ว่างๆมัวเห็นจิตง่วงบ่อยบางทีดูจิตไม่ค่อยออกแต่เห็นจิตเคลื่อนไม่ค่อยชัดปีที่แล้วหลวงพ่อบอกว่าจิตยังไม่เป็นกลางช่วงนี้ปีนี้จุดหนูมีพัฒนาการไหมคะดูร่างกายให้เยอะขึ้นดูกายให้เยอะขึ้นให้จิตมันไม่มีแรงมันก็หนีจะฟุ้งไปรู้สึกกายไว้ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกรู้สึกอยู่เรื่อยๆสมาธิเราก็จะดีขึ้นจิตมีสมาธิแล้วก็ค่อยเดินปัญญาสติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้จิตก็เห็นไตรลักษณ์ของจิตนั้นเป็นขั้นเดินปัญญาตอนนี้ทำจิตให้มันมีกำลังก่อนรู้สึกร่างกายไว้ครบ8 คนแล้วลุ้นมากเลยช่วงนี้อินเทอร์เน็ตมันพร้อมจะล่ม
วันนี้พระจะต้องไปสอบนักธรรมโทนักธรรมเอกกัน สอบ4 วัน วันนี้วันแรกไปเขียนกระทู้ธรรมะไปเรียงความนั่นแหละเรียงความที่กำหนดหัวข้อให้เรียกกระทู้พระสมัยโบราณท่านต้องเขียนแล้วไปจานในใบลาน ถึงวันพระก็เอาไปอ่านให้ชาวบ้านฟังขึ้นธรรมาสน์ตั้งนะโมขึ้นบาลีท่อนหนึ่งแล้วก็อธิบายขยายความไปเป็นการฝึกให้พระแสดงธรรมนั่นแหละการเขียนกระทู้นะถ้าเราเรียนวิชาทางโลกมานะสมัยก่อนมีวิชาเรียงความอะไรเขียนกระทู้ไม่ยากนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีไหมวิชานี้การภาวนานะไม่มีใครมาบังคับเราหรอกจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ความสมัครใจเกิดมาแล้วจะเพลินอยู่กับโลกก็ได้ไม่เป็นไรนะเราก็เป็นเราก็เจออย่างที่เราทำเหตุยังไงเราก็มีผลเป็นอย่างนั้นเจอสิ่งเหล่านั้นเป็นไปตามเหตุทั้งสิ้นไม่มีใครบังคับหรอกจะภาวนาหรือไม่ภาวนาจะเชื่อพระพุทธเจ้าหรือไม่เชื่อไม่สำคัญหรอกทุกคนมีอิสระแต่ธรรมะคือสัจจะคือความจริงมันให้ผลกับเราเองถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยกายปล่อยใจตามกิเลสยังไงความทุกข์มันก็ต้องมาหาเราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์นี้แต่นี่เป็นธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติทำเหตุอย่างไรก็ได้ผลอย่างนั้นไม่ใช่ทฤษฎีที่พระพุทธเจ้าตั้งขึ้นมาหรือบงการขึ้นมาเพียงแต่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบสัจธรรมความจริงข้อนี้เท่านั้นเองแล้วท่านก็ชวนพวกเรานะให้ภาวนาให้ลงมือทำทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญปัญญาเนี่ยท่านก็ชวนใครทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำไม่ว่าแล้วแต่ละคนจะได้รับผลที่สมควรกับการกระทำของตัวเองอย่างเราจะเห็นผลนะคนจิตใจมีโลภะรุนแรงมีโทสะรุนแรงอะไรนะบางทีก็ก่อเรื่องก่อราวบ้านเมืองวุ่นวายอะไรนะเขาก็รู้สึกว่าอย่างนี้ดีนะก็ดีแบบของเขาแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอถ้าจิตใจของเขาเร่าร้อนอยากให้ทุกคนทั้งบ้านทั้งเมืองอยากให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนี้อย่างที่เขาคิดอะไรนะลงมือกระทำนะคนแรกที่ได้รับผลก็คือตัวเขาเองจิตใจไม่มีความสงบสุขวุ่นวายเครียดมีแต่ความทุกข์นี่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอถ้าเราเดินตามแนวที่พระพุทธเจ้าสอนนะก็คือเราทำกรรมดี
ลของมันก็คือความสุขที่เราจะได้รับ เวลาเราทำความดีนะไม่ใช่ว่าชาติหน้าถึงจะมีความสุข ถ้าเราทำความดีด้วยจิตใจที่ถูกต้องจริงๆเรามีความสุขตั้งแต่คิดจะทำมีความสุขตั้งแต่คิดจะทำนะสมมติว่าเราคิดจะปฏิบัติเนี่ยเพื่อลดละกิเลสอะไรเนี่ยเราคิดดีนะหรือเราคิดสงเคราะห์สัตว์นะเห็นสัตว์ลำบากคิดจะให้ความช่วยเหลือมันอะไรนะเราคิดดีนะใจเราก็เริ่มดีแล้วลงมือกระทำนะเช่นเราทำทานอะไรเงี้ยเราลงมือทำทานลงมือรักษาศีลลงมือทำสมาธินะลงมือทำวิปัสสนานะเราก็มีความสุขในระหว่างทำด้วยนะไม่ใช่ต้องรอชาติหน้านะความดีทำเมื่อไหร่ก็ดีเมื่อนั้นแหละคนแรกที่ได้รับประโยชน์จากการที่เราทำดีนะด้วยตัวเราเองจิตของเราจะดีจากการทำดีก็ต้องระวังนะทำไปทำมาจิตพลิกเป็นอกุศลได้นะก็ต้องระวังอย่างเช่นเราเห็นหมาอดอยากข้างถนนอะไรเงี้ยเราอยากสงเคราะห์มันเนี่ยเราคิดดีแล้วเราลงมือช่วยเหลืออะไรเงี้ยหาข้าวไว้ให้มันกินนี่หมามีจำนวนมากข้างถนนเราคนเดียวเลี้ยงไม่ไหวก็เริ่มชวนคนอื่นมาช่วยกันเลี้ยงอย่างเงี้ยยิ่งเลี้ยงหมาไปนะหมายิ่งมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคนเอามาแถมให้เรื่อยๆสุดท้ายเครียดเนี่ยจิตพลิกเป็นอกุศลละกังวลใจพยายามทำดีนะแต่มันเกินตัวทำไปแบบไม่ได้ประมาณเนี้ยสุดท้ายก็เครียดนะจิตเป็นอกุศลนะทำแล้วมีโลภะอยากให้คนมาช่วยเยอะๆอะไรเนี้ยตัวนี้โลภแล้วแล้วพอไม่ได้อย่างใจก็โกรธในจิตมีโทสะเศร้าหมองเพราะฉะนั้นจิตนะเป็นของว่องไวทั้งที่เราพยายามจะทำดีนะคิดดีพูดดีทำดีจิตมันยังพลิกเป็นอกุศลได้ง่ายๆหรือเราเห็นหมาถูกรถชนนะสงสารมันเลยเมตตากรุณามีกรุณาไปช่วยอุ้มมาไว้ริมถนนอะไรเงี้ยเห็นหมาเจ็บมากนะเราก็พลอยเจ็บไปด้วยทุกข์ทรมานใจอันนี้โทสะกรุณาพลิกไปเป็นโทสะแล้วถ้าเราไม่มีสติรู้ทันจิตใจเราก็ถูกโทสะครอบงำจิตก็เศร้าหมองนะเพราะฉะนั้นการทำความดีนั้นมีโอกาสทำก็ทำโอกาสผ่านไปแล้วก็แล้วกันไปนะมีจังหวะเมื่อไหร่มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ทำอีกการทำความดีนั้นถ้าทำโดยหวังผลตอบแทนนะก็มีผลดีเหมือนกันแต่ผลดีไม่มากเพราะมันเจือกิเลสได้ง่ายๆเลยเจือโลภะเข้าไปถ้าทำความดีเพราะเห็นว่ามันควรทำไม่ได้หวังผลว่าจะต้องได้อย่างนั้นจะต้องได้อย่างนี้ตอบแทนจิตใจเราจะมีอิสรภาพนะมีอิสระจากความดีด้วยทำความดีก็จริงนะแต่จิตใจมีอิสระจากความดีด้วยไม่ตกเป็นทาสของความดีท่านพุทธทาสท่านเคยสอนนะหลวงพ่อจำได้นานนักหนาแล้วท่านบอกชั่วกับดีอัปรีพอกันอัปรีหมายถึงไม่น่ารักติดในความชั่วอันนี้เลวสุดติดในความดีก็ทุกข์นะก็ทุกข์เหมือนกัน
งั้นทำยังไงเราจะไม่ทำชั่วเราทำความดีนะแต่ไม่ติดเวลาทำความดีบางคนติดนะติดดีมากๆก็กลุ้มใจอยากจะทำอาหารถวายพระตั้งใจทำเต็มที่เราให้อร่อยเต็มที่เลยตอนทำนั้นก็เครียดแล้วเนี่ยจิตไม่ได้เป็นกุศลแล้วจิตมันกังวลงั้นเราพยายามละเอียดละออประณีตเรื่องจิตเรื่องใจของเราจิตมันชั่วมีสติรู้ทันแล้วอย่าทำจิตมันปรุงดีขึ้นมามีสติรู้ทันแล้วก็ทำแต่ว่าอย่าไปติดมันพวกติดดีก็น่าสงสารนะแต่พวกติดดีก็ดีกว่าติดชั่วไม่ติดอะไรเลยดีที่สุดพูดง่ายทำยากจะต้องฝึกหลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยมนะเมื่อก่อนนี้ก็ติดดีหลวงพ่อพุทธานิโยท่านสั่งไว้ตั้งแต่ปี26ว่าให้หลวงพ่อไปเขียนท่านไม่ได้บอกให้เขียนนะท่านบอกให้หลวงพ่อไปเผยแพร่ธรรมะที่หลวงพ่อภาวนาเนี่ยท่านบอกว่าคนจริตนิสัยแบบหลวงพ่อเนี่ยมันมีเยอะต่อไปยิ่งเยอะใหญ่คือพวกคนเมืองถ้าได้ยินได้ฟังแนวทางปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อทำมาอะไรเงี้ยก็จะได้ประโยชน์นี่หลวงพ่อก็ออกเผยแพร่นะเขียนไปลงหนังสือบ้างอะไรบ้างเจอเพื่อนกันเขาสนใจเขาถามก็บอกทีแรกบอกแบบติดดีอยากให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราเข้าใจพยายามทุ่มเทนะบางครั้งไปที่บ้านเพื่อนไปสอนกรรมฐานเขาก็รวมกลุ่มกันนะ 4-5 คนอะไรเนี้ยนั่งสอนตั้งแต่เย็นๆนะยันสว่างเลยสอนควบคุมการภาวนานั่งสมาธิบ้างสอนบ้างอะไรบ้างตอนมาบวชแล้วก็ยังเป็นเวลาแสดงธรรมนะก็อยากให้คนฟังนะเข้าใจเขาจะได้มีความสุขเขาจะได้ทุกข์น้อยๆเนี่ยใจมันมีความอยากนะมันโลภมันอยากดีด้วยซ้ำไปอยากให้คนเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะเป็นของดีของวิเศษถ้าเข้าใจแล้วตัวเองก็ร่มเย็นครอบครัวของตัวเองก็ร่มเย็นนะไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็ร่มเย็นต่อมานานๆก็เริ่มสังเกตเห็นนะว่าที่เราทำนี่ไม่ถูกหรอกมันฝืนเรื่องของกรรมมากไปเราไปเขี่ยวเข็นเขาภาวนาแต่ใจเขาไม่ได้อยากภาวนาถึงขนาดนั้นเขาอยากภาวนานิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นนิสัยสืบไปในชาติต่อๆไปอะไรเงี้ยเขาไม่ได้อยากบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้นี่เราติดดีเราก็อยากให้เขาภาวนาเยอะๆให้เขาเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้อย่างเงี้ยมันเป็นความไร้เดียงสาเนี่ยเจตนาดีแท้ๆเลยแต่ว่าการกระทำนะมันฝืนเรื่องของกฎแห่งกรรมไปแทรกแซงชีวิตจิตใจของเขาต่อมาหลวงพ่อก็เริ่มค่อยๆนะตอนมาบวชแล้วค่อยๆเห็นค่อยๆสังเกตถึงเราทุ่มเทสอนเท่าไหร่แต่ละคนมันมีลิมิตของมันรับได้ในขอบเขตที่ควรจะรับได้ มันไม่ใช่คนทุกคนจะบรรลุมรรคผลนิพพานในชีวิตนี้บางคนก็ไม่ต้องการนะแต่การที่เข้ามาฝึกมาหัดภาวนาอะไรเงี้ย
อย่างน้อยเขาก็เริ่มมีศีลที่ดีขึ้นเวลาจะทำผิดศีลก็รู้จักละอายใจพอสอนกรรมฐานมานะก็เลยรู้โอ้ยเราไปฝืนไม่ได้หรอกแต่ละคนมีกรรมเป็นของตัวเองคือเขาทำได้แค่นี้แหละนะถ้าเราติดดีเราอยากให้เขาดีอะไรเงี้ยนี่ติดดีนะสิ่งที่ตามมาก็คือทุกข์นั้นติดชั่วเราก็ทุกข์นะติดดีก็ทุกข์อย่านึกว่าติดดีแล้วไม่เป็นไรเรานั่งสมาธิแล้วเราก็ติดดีนะนั่งแล้วแหมมันสงบมันสุขมันสว่างผ่องใสอะไรเงี้ยติดดีนั่งทีไรก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นทุกทีลืมไปว่าสมาธิก็เป็นอนัตตาวันนี้สงบอีกวันไม่สงบแล้วถ้าเราติดดีเราก็กลุ้มใจว่าทำไมวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานถ้ามันเหมือนเมื่อวานแล้วน่ากลัวเลยนะแสดงว่าไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลงทุกอย่างคงที่เกิดมาจิตใจเป็นยังไงตอนตายจิตใจก็เป็นอย่างนั้นแต่เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้นะฮะเราถึงฝึกตัวเองได้นี่หลวงพ่อไปฉันยาละลายเสมหะละลายน้ำมูกเขานะมันเลยละลายมากไปหน่อยนั่นภาวนานะภาวนาไปเรื่อยๆเคยสงบก็ไม่ใช่ว่าจะสงบทุกวันนะบางวันเคยเจริญปัญญาได้บางวันก็เดินไม่ได้เจริญปัญญาไม่ได้หน้าที่เราก็เรียนรู้ไปนะสุดท้ายปัญญามันที่แท้จริงมันก็เกิดกระทั่งจิตใจนี้เรายังควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้เลยใจเรายังบังคับไม่ได้เลยจะบังคับใจคนอื่นได้ไงเราก็ฉลาดนะเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นก็ไม่คาดหวังว่าทุกคนจะต้องดีเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยทุกคนจะต้องเจริญเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยนั้นถูกหลอกแล้วมีสติคุ้มครองรักษาจิตของเราไว้กุศลเกิดขึ้นรู้ทันอกุศลเกิดขึ้นรู้ทันในจิตใจเราเกิดกุศลเกิดอกุศลเกิดขึ้นแล้วถ้าเราไม่รู้ทันจิตมันก็ทำงานต่อก็ปรุงดิ้นรนไปจิตดิ้นรนนะไม่ว่าจะดิ้นรนเพราะอยากดีหรือดิ้นรนเพราะอยากชั่วก็เป็นภาระของจิตด้วยกันทั้งสิ้นมีสติรักษาจิตก็คือคอยรู้เท่าทันจิตของเราเองจิตโลภก็รู้จิตไม่โลภก็รู้จิตโกรธก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้จิตหลงก็รู้นะจิตตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้เฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้เฝ้าดูไปตลอดเรื่อยๆไปนะตั้งแต่ตื่นจนหลับทำได้ก็ดีช่วงไหนดูไม่ได้ก็กลับมาอยู่กับกรรมฐานเราเช่นมาอยู่กับพุทโธมาอยู่กับลมหายใจพอจิตมีเรี่ยวมีแรงแล้วนะดูความเปลี่ยนแปลงจิตใจมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นรู้ทันถ้ารู้ไม่ทันเนี่ยกุศลอกุศลที่จะบงการเราให้เกิดความปรุงแต่งทางกายทางวาจาทางใจเกิดขึ้น
อย่างพระหลายองค์นะที่เคยเห็นชอบเทศมากเลย อยากเทศเจอใครก็จะเทศอย่างเดียวเลยมีความเมตตาอยากให้เขารู้เรื่องอันนี้ไม่มีสติรักษาจิตตัวเองจิตถูกความเมตตาผลักดันถูกความกรุณาผลักดันให้ดิ้นไปดิ้นมาแล้วเรามีสติดูแลจิตของเราไว้ให้ดีจิตเป็นกุศลก็รู้จิตโลภโกรธหลงก็รู้เฝ้าดูเรื่อยๆถ้าเราไม่รู้นะความปรุงแต่งจะเกิดขึ้นปรุงแต่งทางใจทางกายทางวาจาอะไรพวกนี้ตามมาเป็นแถวเลยวันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะเทศลำบากน้ำมูกไหลตลอดเวลา